โออิชิไอซ์เลมอนทีแมตช์สนุกหลุดกรอบความสดชื่นและนี่คือรายการล้นฟีดครับผมเอาละครับวันนี้ฟีดของน้องผมไม่เห็นอันหนึ่งพี่เบย์ครับคลิปนี้เนี่ยใช้เวลาแค่24 ชั่วโมงคนดูไป 6.3 ล้านคนแค่บันไดอันเดียวคือเขาบอกไงว่าคอนเทนต์เนี่ยมันจะดังของมันเองคลิปนี้ครับคืออะไรน้องมาร์คบันไดเดินได้ลองไปดูโซไอ้ย่าจริงปะตอนแรกที่กูเห็นนะกูอย่างนี้เลยเฮ้ยแม่งแจ็คเดอะโกสมาแล้วคือหลักๆนะคือเขาอ่ะก็คือแฟนเป็นทำงานอยู่ในสนามบินเนี่ยแล้วก็คงปีนเครื่องบินอยู่ปีแรกแล้วหันกลับมาลองนึกภาพเลยบันไดกูไปแล้วตอนนั้นถ้าเป็นพี่เป็นคนปีนพี่กลัวปะมี2 อย่างไม่หลอนก็หล่นร่วงหัวหล่นคือจริงคลิปพวกเนี้ยถ้าเราดีเข้าไปถึงคลิปแบบนี้ว่ามันดังทำไมคนถึงดูเยอะเพราะคนดูซ้ำบ่อยๆคนไม่ใช่ใจคนมนุษย์ทั่วไปอ่ะชอบรู้เรื่องชาวบ้านแล้วเนี่ยคือต้องรู้ว่า1ผีไหม2ไอ้กูเห็นแล้วสลิงดึงป่ะนะมีใครผูกเส้นทำได้ยังไง3ทำได้ยังไงตัดต่อเปล่าเกิดขึ้นได้ยังไงถูกต้อง4เขาคือใครก็ต้องไปนั่งดูแล้วดีไม่ดีไปดูไล่คลิปเขาอื่นๆเขาอีกแล้วดูเสร็จปุ๊บอย่างแรกนะคนที่อยากรู้ต้องทำคือดูคอมเมนต์คอมเมนต์ไปในทิศทางไหนถ้าคนบอกว่าอันนี้ปลอมอันนี้หลอกก็เลื่อนผ่านแต่ถ้าแบบเฮ้ยทำได้ไงน่าสนใจไปต่อแล้วก็จะมีคนที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเนื่องจากเกิดเหตุการณ์แบบเป็นนักวิทยาศาสตร์จะมีพวกนักวิทยาศาสตร์ออกมาอธิบายอยู่ซึ่งผมชอบคลิปอะไรประมาณนี้คือมันง่ายมันไม่ต้องเซตติ้งมันแบบไม่ต้องเซตอะไรเลยธรรมชาติเนี่ยเรียวนี่โคตรเรียวเลยแต่นี่ต่อยอดไม่ได้บันไดรับอีเวนต์ไม่ได้ถือเป็นเซนเตอร์ไม่ได้แต่มาร์คถือได้บ้าบอไม่เป็นไรครับอันต่อไปล่าสุดฟีดที่จะเจอก็คือไปเป็นเทรนด์ไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่เป็นเทรนด์ท่าเดินเอียงใช่ครับผมขอดูเลยอันนี้ผมไม่เห็นคือมันต้องมีจริตเอียงคอเพื่อให้มีความแบบมือนึกออกป่ะเวลาสมมติว่าจริตจักร้ามันมาแบบนี่เดินเปิดลองฟักมาต้องแบบนี่โซคือคอไม่ต้องเอียงฟักปั๊บดาวติ๊บเริ่มปึ๊บโซนี่กูว่าอันนี้ออกทางเคลมคือมันเหมือนนี้ป่ะมันเหมือนเป็น POV ในการแบบว่าเราเทคไซส์ในสิ่งไหนมากๆว่าเมื่อกี้ผมว่าเมื่อเพื่อนบอกว่าเลี้ยงเนี่ยไม่บอกเป็นนางงามพยายามมันก็แค่แบบเดินไปทำกิจกรรมอย่างหนึ่งแต่ว่าให้ attitude มันแบบผมยาว attitude ผมยาวแล้วเดินบนส้นสูงเนี่ยมึงดูเป็นคอนเทนต์แต่พูดถึงนี่ความแซ่บยังไงครับวันนี้แขกรับเชิญคนที่เราจะมาคุยฟีดของเขาเนี่ยคือเขาอยู่ในทุกฟีดทุกวงการนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นดราม่าสังคมประเด็นร้อนประเด็นอยู่กับพี่หน่วงเยอะพี่หน่วงเยอะเขาคือกูใช้คำว่าเป็นตอนนี้เป็นอินฟูเป็นอินฟูสาวท่านหนึ่งเดินผมยาวแบบเมื่อกี้เลยประมาณนั้นได้เลยแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นอินฟูอยู่อีกที่หนึ่งอีกวงการหนึ่งเขาอยู่อีกวงการหนึ่งเขาอยู่วงการพุทธศาสนาเขาเทิร์นมาเป็นอินฟูสาวเป็นแม่ค้าเป็นอะไรไม่รู้ตอนนี้คือเรียกว่าเป็นตัวแทนของสังคมแล้วก็ได้มาร์คต้อนรับพี่เขาหน่อยครับผมขอต้อนรับพี่แพรรี่ไพวันครับยังไม่ได้เริ่มเลยนะเมื่อกี้ยังไม่ได้เริ่มเลยพี่ดังโอ้ขนาดยังไม่ได้เริ่มนะครับก่อนอื่นสวัสดีนะครับสวัสดีครับคือผมติดตามในฟีดมาตลอดขอบคุณตั้งแต่สมัยที่ยังบวชอยู่ว่าดูว่าเดบิวต์ทำไมต้องท้าความไปไกลขนาดนั้นใช่เราก็พูดถึงเพราะว่าเราเห็นตั้งแต่ตอนนั้นเพราะตอนนั้นมันก็เป็นอยู่วงการเก่าเยอะมาก
มีหลายวงการค่ะ เราเป็นคนหลายวงการ ตามขนบธรรมเนียมรายการเรา โอ้ขนบธรรมเนียมเลย ขนบธรรมเนียมเลย ค่ะ ประเพณีไทย เราอยากดูเขาเรียกว่าสิ่งที่พี่เพลลี่สนใจ ขอดู Explorer ในโทรศัพท์หน่อย ดูอะไรอ่ะ คือ ไม่มีอะไร รายการเราชื่อล้นฟีดเพราะฉะนั้นเนี่ย มีแต่ เราอยาก ธรร เห็น มะ ฟีด ทั้งนั้นเลย จริง จริงปะเนี่ย เอาจริง เอาจริงพูดได้เลย ว่าไม่เอาอย่างนี้ นี่แหละ ไม่ต้องให้กล้องดูก็ได้ แต่ว่าให้กล้องดูได้ไหม ไม่ได้ โหจระเข้ ธรรมะไม่ใช่ธรรมะจริง ธรรมชาติล้วนๆเลย ธรรมะ ธรรมชาติเหมือนคลอดมาจากท้องมารดา เสื้อผ้าไม่ค่อยใส่ คือเป็นคนชอบรู้จุดเริ่มต้นของคนนี่กูแก้ด้วยนะเข้าคำถามเลยวันนี้เรามีประเด็นที่เราต้องคุยกันเยอะมาก เอาเบาๆได้นะ ขอเบาๆนิดนึง เบาๆเหรอ เบา จริงๆ โจทย์เยอะแล้วค่ะทุกวันนี้ ผมอยากรู้ก่อนเลยทำไมต้องเอาเนี่ยถ้าพูดเรื่องโจทย์ทำไมต้องเอาตัวเองเข้าไปเป็นโจทย์ให้กับทุกประเด็นในสังคมขนาดนั้น ทำไมไม่ถามว่าทำไมสังคมจะต้องเอาเราเข้าไปบ้างล่ะทำไมถึงคิดว่าเราเป็นคนเข้าไปเอง รู้สึกว่าพี่อ่ะเข้าไปมีความคิด ไม่ได้เข้าไปไหนเลย อยู่ในพื้นที่ตัวเองไลฟ์ติ๊กต็อกก็อยู่ในบ้านตัวเองโพสเฟซบุ๊กก็นั่งอยู่บ้านตัวเองทำไมไม่คิดว่าชาวบ้านชอบสารแหน่เอาสิ่งที่เราพูดเราโพสต์ไปขยายความบ้างล่ะ สมมติว่า บางเรื่องก็ไม่มีอะไรมึงจะเอาไปเป็นข่าวทำไม แปลว่าเราคิดว่าพวกนั้นเขาโจมตีเราไหมนักข่าว ไม่แต่ว่าเราเข้าใจนะว่าเราอ่ะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ฉะนั้นเวลาเราออกมาแอคชั่นแสดงความคิดเห็นเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็ต้องเป็นประเด็นอยู่ดี เพราะคนจ้องจะจับคำพูดประโยคพูดของเราเอาไปเป็นประเด็นต่อ เพราะว่าเมื่อไหร่คำว่าแพรลี่พูดอ่ะเอาละคนพร้อมแล้วพร้อมที่จะด่า คำถามก็คือเราเป็นคนชอบแสดงความคิดเห็นกับหลายประเด็นที่เกิดขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลามันมีประเด็นหรือมันมีดราม่าอะไรเกิดขึ้นอ่ะมันสามารถให้แง่คิดหรือบทเรียนอะไรบางอย่างกับผู้คนในสังคมได้แล้วคนไทยอ่ะไม่ได้ว่านะครับส่วนใหญ่ก็คือเราเสพดราม่าเราก็ดราม่าไปตามกันแล้วมันไม่ค่อยได้อะไรอ่ะบางทีเราก็ไปแค่ไหลไปด่าไปด่ากันอะไรกันอย่างเงี้ยมีแต่คำพลุสวาทคำหยาบคายแต่อะไรที่เราจะไปเก็บเป็นประเด็นเป็นบทเรียนจากเรื่องที่มันเกิดมันไม่ค่อยมีเราก็เลยแบบรับหน้าที่ถอดบทเรียนชวนให้คนมาตั้งอะไรอ่ะตั้งคำถามหรือได้แง่คิดอะไรบางอย่างจากสิ่งที่มันเกิดไหนมันก็มีดราม่าแล้วมึงช่วยได้เลยจากดราม่านี้หน่อยเถอะจะได้แบบเป็นสิ่งที่มันเป็นประดับความรู้ไว้ว่าต่อไปถ้ามันมีแบบนี้อีกเราก็จะได้แบบรู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่เลือกประเด็นเหล่านี้ยังไงอ่ะหมายถึงว่าประเด็นการที่เราจะแสดงความคิดเห็นในแต่ละเรื่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเด็นที่มันเป็นฮอตทิชชู่ประเด็นที่มันคนพูดถึงเยอะในสังคมแล้วมันเป็นประเด็นที่ส่วนใหญ่ถ้าพี่เลือกก็จะเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าแต่ถ้าพูดแล้วคนได้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยเช่นประเด็นเรื่องของการหลอกลวงเรื่องของการช่อโกงอะไรแบบนี้ที่มีผู้เสียหายเยอะๆคนเป็นเหยื่อคนรู้ไม่เท่าทันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเห็นบางแง่บางมุมว่าเนี่ยต้องระวังไว้แบบนี้เรื่องที่ควรระวังจากเรื่องนี้คืออะไรหลายๆเรื่องเราก็ออกมาพูดที่จริงพูดทุกเรื่องหลายเรื่องเลยเรื่องความรุนแรงก็พูดแล้วก็เรื่องความเชื่อศาสนาที่พูดบ่อยก็คือเรื่องความเชื่อเรื่องศาสนาเพราะเราเด่นมาทางนี้เราเอกทางนี้เราจบเอกทางนี้มาเราเอกทางนี้มาแล้วมันก็หนีภาพไม่พ้นนะขนาดศึกแล้วเห็นไหมก็ยังมีคนพูดอยู่ว่ารู้จักเราสมัยเราแบบมันสลัดไม่ออกใช่มันภาพมันติดไปแล้วภาพเรามันติดไปแล้วอย่างประเด็นถ้าย้อนกลับไปที่มีเห็นประเด็นก็คือเรื่องที่มีพยาบาลกับคนไข้ญาติคนไข้ตีกันปะใช่แล้วเราตั้งคำถามรู้ไหมคนไม่เข้าใจเรานะคิดว่าเราไปสนับสนุนความรุนแรงปรากฏว่าคนที่แบบเข้าใจผิดจากโพสต์ที่เราตั้งแล้วคิดว่าเราไปสนับสนุนญาติผู้ป่วยให้ทำร้ายโรงพยาบาลโอ้โหเข้ามาคอมเมนต์แบบสนั่นหวั่นไหวเลย100,000 กว่าไลค์10,000 กว่าคอมเมนต์ดูสิก็คือ100,000 กว่าไลค์เรื่องก็คือยังไงครับ10,000 กว่าคอมเมนต์ขายปลาดีมากเลยวันนั้นขายปลาดีมากจริงๆไม่สโลแกนนึงคือมึงจะดราม่าไหมว่าช่วยซื้อปลากูด้วยทุกดราม่าต้องได้ขายของประโยคที่โพสต์เป็นประโยคตั้งคำถามเฉยๆด้วยซ้ำเราตั้งถามว่าทำไมแค่นี้ก็ทัวร์ลงสนั่นหน่อยเขาบอกว่าอย่างนี้หมายถึงว่าในการตั้งคำถามหรือว่าในการแสดงความคิดเห็นในหลายๆประเด็นที่มันเป็นประเด็นร้อนหรือว่าประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ย
ถือว่าเป็นการมาร์เก็ตติ้งตัวเองด้วยหรือเปล่า เข้าใจถูกต้องเลย ถือว่าเป็นการเลี้ยงป่ะ ถูกต้องเข้าใจถูกต้องแล้ว เหรอ ก็พูดตรงๆเลยมากระทิงนี่แหละ ก็คือถ้ามีคน ไม่ ถาม ใช่ พี่ก็ตอบ เราอยู่ในฐานะที่เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เรามีสื่อของเรา และถ้าเราไม่ใช้ให้มันเป็นประโยชน์หรือเราไม่รู้นะมันก็มองได้หลายมุมอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้มีบทบาทเดียวเราก็ไม่ได้บอกว่าเราเป็นแม่ค้าอย่างเดียวเราเป็นทั้งอินฟูเราเป็นทั้งแม่ค้าเพจเราก็ใช้เพื่อประโยชน์ที่มันหลากหลาย ครับ เราไม่ใช่ตั้งว่าเพจว่าแพรรี่มาร์เก็ตขายของโดยตรงมันไม่ใช่เพจเรามันหลากหลายประโยชน์ในบางมุมที่เราต้องการให้เพจเราเป็นเสียงสะท้อนหรือพูดอะไรเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมเราก็ทำในมุมนึงเราส่วนตัวเราขายของเราก็ขายของไปก็แค่นั้นแต่มันก็ต้องมีอะไรหรือเปล่าล่ะเหมือนรายการอย่างเงี้ยมาพูดอะไรถ้าไม่ถามคำถามแรงๆกับแขกไม่แซะแขกใครจะดูล่ะ ก็จริงประเด็นนี้ก็จริง อยากรู้ว่าจริงแล้วพี่ผ่านมาเยอะอะอยากรู้ว่าโดนเรื่องไหนที่คนด่าแล้วรู้สึกว่าเจ็บกับเรื่องไหนไหมไม่มี ไม่รู้สึกเจ็บแต่ว่ารู้สึกว่าโดนเยอะ เพราะว่าเราอยู่ในจุดที่รู้นะมันเป็นกึ่งบุคคลสาธารณะอันนั้นแล้วก็เราอยู่ในที่แจ้งอ่ะแล้วก็มีทั้งคนรักคนเกลียดเราซึ่งสิ่งที่เป็นแบบนี้ไม่ได้เพิ่งมาเป็นตั้งแต่ตอนเป็นพระแล้วแล้วเหมือนเราก็เรียนรู้มาตลอดอ่ะมันจนเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติแล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันแรงหรือไม่แรงหรือว่าอะไรยังไงหรือจะให้เราไปโกรธอะไรอย่างสมมติคนโต้แย้งสิ่งที่เราพูดไม่ได้ดีเบตกับสิ่งที่เราที่เป็นข้อถกเถียงไม่ได้ก็มาบูลลี่เรื่องเพศสภาพเราก็ไม่รู้จะไปโกรธทำไมตัวอย่างที่จะเป็นเรื่องแค่นี้ มันไม่โกรธว่าเวลามีคนมาพิมพ์บูลลี่ โกรธเราก็ไม่รู้จะไปโกรธทำไมแต่มันก็เฉยๆไงเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติโกรธที่เป็นคนมนุษย์ชนแต่มันไม่ใช่ฟีลลิ่งโกรธแบบเรารู้สึกว่าโกรธแล้วต้องไปทำยังไงเพราะว่าโลกออนไลน์มันก็เป็นเช่นนี้เพราะเขาเรียกภาษาพระเขาบอกว่ามันเป็นโลกธรรมมันเป็นโลกธรรมมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดมีคนชมก็ต้องมีคนด่าเราบวชเรียนมาเราก็ต้องรู้มันเป็นเรื่องเบสิกก็ให้เขาด่าไปอยากรู้ว่าวันนี้ที่ถ่ายเนี่ยคิวที่ถ่ายวันนี้คือวันที่26อีก2วันเห็นบอกว่าต้องกลับไปขึ้นศาลอีกแล้วไม่ได้กลับอยู่นี่ยาวเลยไม่ใช่มานี่คือมานี่คือมาเดี๋ยวยาวเลยรวบทีเดียวเลย รวบทีเดียว28เลยถึงขึ้นศาลติดกับพี่จำได้ว่าพี่โดนหมายศาลมาแล้วกี่รอบโหเยอะมากอ่ะตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ 6-7 คดีน่าจะได้ส่วนใหญ่ทะเลาะกับพระทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่โดนพระฟ้องไม่โดนพระเขาขยันฟ้องด้วยนะไม่รู้อะไรทีมันฟ้องได้เหรอพระมันฟ้องได้จริงๆโดยความเป็นพระมันไม่ได้ใช่พระเดินขึ้นศาลก็ต้องอาบัติแล้วทุกกฎแล้วถ้าฟ้องร้องเราเรียกเงินเราสมมติฟ้องนะมันมีฟ้องอาญาสมมติคดีหมิ่นประมาทเนี่ยมีอาญาพ่วงแพ่งได้แล้วพระฟ้องอาญาพ่วงแพ่งเรียกเงินเราเสียเงินให้พระโดยเราไม่เต็มใจพระต้องปาราชิกนะแต่พระหลายรูปก็ยังทำกันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรไม่คิดไม่รู้สิเขาถึงบอกว่ากฎหมายมันเหมือนกฎหมายปิดปากกันนะฟ้องเพื่อให้เรากลัวฟ้องเพื่อให้เราไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์เขาอะไรอย่างนี้ไม่อยากเสียเวลาไม่อยากเสียเงินไม่อยากอะไรประมาณนั้นตอนนี้จบไปกี่คดีแล้วประมาณ5ค่ะคือชนะหมดถ้าเป็นคดีที่พระฟ้องก็ชนะหมดโอ้นี่คือคำที่มาตั้งแต่เด็กว่าแพ้เป็นพระผมว่าคิดนานเลยผมว่านั่งคิดอยู่ชนะเป็นพระชนะเป็นแพรแต่จริงเราไม่อยากให้คิดแบบนั้นเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าท่านจะฟ้องเราอยู่แล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าพระมันต้องมีขันติคุณก็คือมีความอดทนอดกลั้นมากกว่าชาวบ้านในการที่จะให้ชาวบ้านน่ะติติงได้ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เพราะว่าพระก็ถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะนะอยู่โดยฐานที่บนความศรัทธาของชาวบ้านอะไรแบบนี้ใช่ไหมปัจจัยเงินทองเข้าน้ำก็ชาวบ้านอุปถัมภ์ฉะนั้นเวลาชาวบ้านเขาติติงเรื่องพฤติกรรมเรื่องอะไรที่ไม่เหมาะสมเนี่ยควรต้องใจกว้างแล้วก็รับฟังถ้ามันเป็นสิ่งที่เขาติติงเพื่อประโยชน์อย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าเป็นแบบนี้อย่างที่จบล่าสุดคดีล่าสุดไปที่เขาฟ้องเรื่องอะไรพี่อยากรู้ก็ฟ้องเรื่องเราไปออกรายการนี่แหละหลังๆเขาไม่ค่อยอยากไปในรายการโหนกระแสบ้างอะไรบ้างเนี่ยไปที่ไรกลับมาแล้วนึกว่าได้แต่ค่าตัวมาโหมหมายสารมาด้วยไม่ค่อยจะคุ้มเลยนึกว่าส่งมาบ้านนึกว่าเป็นบินเงินหักภาษีนึกว่าเป็นบินหักภาษีไม่ใช่หมายสารมาเลยตาคุดบินมาบ้านแล้วไอ้ที่ผมเล่นมุกแพ้เป็นพระผมจะโดนป่ะเมื่อกี้ไม่โดนไม่โดนไม่ได้ถ้าโดนเดี๋ยวไปเป็นพยานให้เป็นเพื่อนเดี๋ยวไปเป็นสบายใจได้มีพี่แพรรี่ช่วยได้แล้วก็ไม่น่าจะรอด3คนนี้น่าจะพ่วงกันเลยวัดด้วยกันจำเลย3คนจำเลยที่1จำเลยที่2และจำเลยที่3ปราชิก
แล้วอย่างนี้แบบเวลาเมื่อกี้กำลังจะถามคือ พอมันเริ่มไปประเด็นที่มันลงลึกขึ้นเรื่อยๆหรือว่ามันมีหลายประเด็นที่มันเกี่ยวข้องอ่ะมันต้องโดนหลังบ้านอ่ะมันต้องมีแบบมาเฟียนึกออกปะเริ่มมีคนที่แบบโดนขู่แพรรี่มึง อย่ามายุ่งกับเรื่องนี้นะ อ๋อมึงมึงจ้างมึงมาอย่างงี้กูยิ่งพูดเลยถ้าจริงๆถ้ามาขู่อย่างนี้นะถ้ามาขู่อย่างนี้นะ มาแล้วสมมติมาแล้ว กูเอาชื่อมึงขึ้นเลย ถ้ามึงไม่พูดถ้ามึงไม่หยุดพูดนะมันจะยิงมึง เอาเลยมึงกูเอามึงก่อนแล้วก่อนที่มึงจะยิงกูอ่ะกูเอามึงก่อนเลย เพราะแส กู ดง ขอ ว่า ประจานมึงก่อนเลย เพราะฉะนั้นคนที่มาขู่เนี่ยเขามีความผิดจริง ไม่งั้นเขาไม่ร้อนตัวมาขู่เรา ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอนะคะยังไม่เจอถึงระดับนั้น เพราะว่าเราไม่ได้ไปพูดเรื่องผลประโยชน์อะไรที่มันรู้สึกว่าเรามีนอกมีในหรืออะไรไม่ใช่อ่ะอย่างเราพูดเรื่องเราก็พูดเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องทั่วไปเรื่องแต่ละเรื่องศาสนา เรื่องความคิดเห็น ความคิดเห็น ใช่ ส่วนตัว แล้วเราก็ ของ ไม่ได้หยาบคายจนถึงขั้นว่าใครจะต้องมาผูกเวรจองเวรนะเราก็พูดไปแล้วหลายเรื่องที่พูดก็เป็นข่าวหมดแล้ว ไม่ใช่เราเป็นคนไปขุดไปคุยให้เขามาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบนั้นก็ว่าไปอย่าง เห็นว่าเขาบอกว่าสมัยมีเรื่องหนึ่งคือสมัยก่อนที่ยังบวชอยู่ โอ้รู้เรื่องเยอะมากเลยนะครับ เอากันบ้าน เอากันบ้านมาคือเรื่องเยอะ เห็นอยากรู้ว่ามันจะมีตอนที่ตอนใช้เขาเรียกสายยางฉีดน้ำมนต์ อ๋อตอนนั้นเริ่มใหม่ๆเลยตอนนั้นก็อันนั้นเราก็ด้วยวัยเราด้วยนะด้วยวัยวุฒิเราตอนนั้นเราก็เป็นพระหนุ่มเราก็จะห้าวหน่อยตอนนั้นเราก็แบบวิจารณ์โอ้โหทุกเรื่องเลยอะไรเลย แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่มีวัดหนึ่งที่ลูกศิษย์ลูกหาเขาเยอะมากเลยเขาก็จัดพิธีไหว้ครูทุกปีแล้วก็เขาก็เวลารดน้ำมนต์นะชาวบ้านมาเยอะอย่างเงี้ยเขาก็ตรงนี้ก็ไม่ไหวอ่ะเที่ยงคืนก็ไม่น่าจะเสร็จถ้ารถอย่างเงี้ยก็เราใช้สายยางมนต่อกับไอ้ตรงหญ้าคาแล้วก็ฉีดมันจะกระจายหน่อย แล้วเราก็รู้สึกเหมือนแบบแล้วมันมีที่ฉีดอันหนึ่งที่มันเหมือนเขาพ่นยาฆ่าเชื้อในเล้าไก่อะแล้วเราก็ดันเป็นคนแบบคิดยังไงแล้วก็พูดแบบนั้นอันนั้นก็เข้าใจจริงๆแหละแล้วเราก็แบบไปเผลอพูดนะมันก็ค่อนข้างรุนแรงนิดนึงอะไรเขาก็เกิดสร้างความไม่พอใจโอ้ยลูกศิษย์เขามาหาเลยนะแต่เขาก็มาดีนะอาจจะเห็นเราโชคดีโชคดีด้วยนะที่เราใส่ผ้าเหลืองด้วยมั้งมาเลยผ้าเหลืองคุ้มกันอยู่ ถ้าเป็นตอนนี้ก็ไม่แน่หรอก แต่ถ้าสมมติว่าตอนนี้มองย้อนกลับไป อาจจะเป็นแพรรี่รังสิตก็ได้นะใช้แรงมาก อยากรู้ว่าถ้าเป็นตอนนี้มองย้อนกลับไปไอการใช้สายยางฉีดอย่างเงี้ยพี่คิดเห็นยังไงเข้าใจได้โดยบริบทจะไม่ถามอะไรที่มันผ่านมาแล้วทำไมอยากรู้ความคิดเห็นลองพูดอีกสิเดี๋ยวทีนี้ก็ไปอีกทีเนี้ยนึกว่าเป็นคนไม่กลัวไงคนไม่กลัวก็ไม่กลัวคือไม่กลัวหรอกแต่มันก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้คำพูดหลังๆเนี่ยเริ่มเรียนรู้เรื่องการใช้คำพูดแบบให้รู้สึกว่าถนอมน้ำใจผู้คนมากขึ้นมันก็เป็นการถอดบทเรียนด้วยนะไม่ใช่จากตัวเราจากเคสอาจารย์เบียร์เคสอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกทำยังไงให้เราพูดแล้วเขาฟังเราด้วยแล้วเหมือนว่าใช้วิธีการพูดแบบเข้าใจเขามากกว่าที่เราจะไปชี้นิ้วว่าเขาอะประมาณนั้น3 ปีที่ศึกมาเห็นพี่แพรรี่แบบทำงานหลายๆอย่างมากทั้งละครภาพยนตร์พิธีกรมีหนังด้วยเหรอไลฟ์สดโอ้ยอย่าไปเรียกว่าทำงานเลยครับรับเชิญ 2-3 ตอนไม่ใช่เราจะเรียกทำงานมีเล่นหนังด้วยพี่มีแต่พี่พจน์อานนท์ไงอยากรู้ว่าตอนนี้เรียกว่าตัวเองทำอาชีพอะไรหลักๆเลยที่แบบรู้สึกว่าภูมิใจถ้าได้พูดว่าตัวเนี้ยทุกวันนี้ทำอาชีพก็น่าจะเป็นอาชีพแม่ค้าออนไลน์ที่บอกเมื่อกี้ที่ชัดที่สุดใช่ครับขายอะไรบ้างพี่ตอนนี้ปกติก็เป็นคนขายของตามเป็นคนขายของตามฤดูกาลนะครับคือผมมาเจออยู่ไลฟ์หนึ่งเหมือนเป็นผลไม้ในช่วงหนึ่งพิธีกรก็ราคาทั่วไปครับราคาปกติเลยครับไม่มีส่วนลดนะครับสามารถไม่มีส่วนลดไม่มีพิเศษครับก็คือตอนนี้ถ้ามีภาพยนตร์มีซีรีส์หรือละครก็ยังรับไม่ค่อยได้รับแล้วค่ะส่วนใหญ่ก็ถ้ามาก็จะเป็นแบบนี้รับเชิญแบบสัมภาษณ์เป็นรายการอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าเราไม่มีเวลาจริงๆเพราะว่าพอเลือกแล้วก็คือเลือกแล้วก็กลับไปอยู่บ้านคือกลับไปอยู่จริงค่ะแล้วก็ลุยเรื่องงานขายของกับดูแลพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวตอนนี้ขายอะไรบ้างนะอินซีปลาอินซีค่ะแล้วเดี๋ยวก็ประมาณอีกเดือนกว่าๆนี่ก็จะขายทุเรียนแล้วครับเพราะว่าขายทุกปีแสดงว่าเปลี่ยนไปทุกตามฤดูกาลอะไรมาขายของตามฤดูกาลเพราะว่าอยู่ที่จันทบุรีใช่ไหมครับเป็นแหล่งเป็นแหล่งเลยเขาบอกว่ากำไรเนี่ยนะรายได้ผมไม่รู้ว่ากำไรสุทธิหรือเปล่าแต่การเป็นแม่ค้าของคุณแพรรี่เนี่ยนะครับ8 หลักพูดทำไมเนี่ยสัมภาระแล้วสัมภาระชอบสัมภาระบอกว่าดูรายการนี้ทุกอาทิตย์ด้วยไม่8 หลักก็คือแบบ1 2 3 4 5 6 7
อย่าเพิ่งบอกว่า8หลักนั้นนะคะมันจะมีต้นทุนด้วย ไม่ก็ได้กำไรสุทธิไง กำไรสุทธิ มันมีการขาด เป็นยอด เป็นดุลเป็นดุลทางการค้า พูดดีครับ นี่ แล้วเป็นพระมาตั้งแต่ถ้านับอายุคืออายุ13 ใช่ค่ะเป็นเนรเลยตั้งแต่บวชเนรตั้งแต่ เป็นเนร 13แล้วก็บวชพระยาวจนถึงอายุ30 ปีพอดีก็18 ปีพอดี เอาแล้วต้องมาขายของอย่างนี้ได้สกิลแบบการขายของมาจากไหนอะตอนเพราะเราบวชมานานมากอะ มันน่าจะเป็นความชื่นชอบส่วนตัว มันเป็นความสนใจและความชื่นชอบส่วนตัวที่เรารู้สึกว่าเรารู้ทางของตัวเองเนาะว่าเราเป็นเหมือนเราเป็นคนช่างพูด เราเป็นคนชอบพูดชอบนำเสนอชอบอะไรแบบนี้เราเป็นคนชอบพูดชอบจาอยู่แล้วแล้วเรารู้สึกว่าเรามีช่องทางที่เราทำอาหารกินได้ เรามีโซเชียลอ่ะเรามี TikTok ต่อคนก็ตามตั้งหลายล้าน Facebook คนก็ตามตั้ง 3-4 ล้านอย่างเงี้ยเราจะไปใช้โซเชียลให้มันไปวันๆอะไรมันไม่ได้อะไร ก็เลยเกิด mindset เรื่องที่ว่าเราจะเปลี่ยนยอด follow ให้เป็นยอดเงินในบัญชีคิดอย่างนี้จริงๆเปลี่ยนผู้ติดตามให้มาเป็นลูกค้าแล้วเราก็ทำ แล้วตอนนั้นพี่เข้าไปบวชตอน13เราไม่ได้มีความคิดว่าอยากจะหมายถึงว่าบวชเรียนยาวมา18 ปีโดยที่ไม่ได้มีความคิดว่าอยากจะศึก ไม่มีเลย ในระหว่าง ไม่มีตอนก่อนจะศึกก็ไม่มีความคิดว่าจะศึกนะตอนปีสุดท้ายที่จะศึกก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะต้องมาอยู่ในจุดที่จะต้องออกมาจากผ้าเหลือง จริงๆก็ยังรู้สึกว่าตอนนั้นก็ไม่ได้มีความคิดอะไรเข้ามาในหัว ไม่เคยมีเลย แล้วเหตุผลอะไรถึงศึกออกมา โอ้ตอนนั้นกระแสเริ่มมีกระแสหลายอย่างแล้วเริ่มกดดันแล้วตอนนั้นเริ่ม ตอนที่ไลฟ์เยอะๆช่วงนั้น เยอะๆมีทั้งคนชมก็เยอะมาก คนด่าก็ มหาเหมือนที่พี่พูดว่ามีคนชมก็ต้องมีคนเกลียด ใช่เป็นมหากรรมอีลุงตุมนังไปหมดอะตอนนั้น แล้วเราก็รู้สึกว่าแรกๆก็เริ่มดีอยู่แหละสเต็ปของปัญหามันยังพอจัดการได้แล้วเราคิดว่ามันน่าจะแบบเดี๋ยวมันก็คงดีอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่นะพอเราไลฟ์นี่คือคนที่ไม่ชอบก็จับอันนี้ที่เราพูดอันนี้ที่เราทำเริ่มเป็นประเด็น แล้วพอเขาจัดการเราไม่ได้เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันก็ไม่ได้เสียหายมากมายพูดตรงๆนะอย่างพฤติกรรมหัวเราะชอบใจอย่างเงี้ยมันก็ สิ่งที่เขาด่าคือเราหัวเราะ ใช่เขาบอกว่าไม่สำรวม แค่นั้นเลย ใช่หัวเราะเยอะไป ซึ่งจริง ไป ซึ่งจริงมันผิดไหม มันก็ไม่ค่อยเหมาะสมนั่นแหละเราก็แล้วถ้าพูดกันตรงๆ เราก็เข้าใจได้นะตอนนั้น แล้วก็ยิ่งภาพของคนพุทธในสังคมไทยก็จะมองว่าพระต้องแบบเจริญพรญาติโยมอะไรอย่างเงี้ย มันมีประเด็นเรื่องว่าทำไมพระถึงออกมาไลฟ์ได้ด้วยไหมฮะ ไม่เท่าไหร่ตอนแรกก็พอมีอยู่เหมือนกันแต่ว่าประเด็นที่คนค่อนข้างซีเรียสจริงๆก็คือเหมือนแอคชั่นการแสดง การตลกขำกับ คนรับไม่ได้ พระสมปอง ใช่ครับ ก็ตลกกันทีนี้อยากรู้ว่าจริงๆแล้วมันมีกฎในเรื่องของการไลฟ์ไหมว่าพระจริงๆไม่สามารถออกมาใช้โซเชียลได้หรือไม่เกี่ยว ก็มีบางมุมที่คนมองว่าพระไม่กับโซเชียลไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกันเลยพระไม่ควรเล่น Facebook ไม่ควรมี Facebook ไม่ควรมีช่องทางโซเชียลไม่ควรไลฟ์อย่าว่าแต่ไลฟ์เลยไม่ควรโพสต์ได้ซ้ำแต่มันก็เหมือนโลกมันเปลี่ยนไปพระก็พยายามจะหาไม่รู้จะเรียกว่าเป็นข้ออ้างก็ได้นะในมุมของพระของเนรก็จะบอกว่ามันก็มีประโยชน์อยู่นะเพราะว่าทุกวันนี้คนก็ไม่ได้เดินเข้าวัดใช่ไหมล่ะคนก็ไปอยู่ในโซเชียลกันหมดฉะนั้นจะไปห้ามให้ท่านไม่ใช้โซเชียลไม่ใช้ช่องทางในการเผยแผ่ที่มันทันสมัยกับสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยเป็นธรรมมันก็เหมือนกับค่อยๆต่อสู้กันมาขับเคี่ยวกันมาจนสุดท้ายแล้วคนก็เริ่มรู้สึกว่าเล่นได้นะชาวพุทธส่วนใหญ่ก็จะมองพระใช้โซเชียลใช้ได้แต่ให้ใช้ในทางที่มันเป็นประโยชน์โซเชียลมันก็เหมือนดาบสองคมของว่าพระพุทธศาสนาเหมือนกันเพราะว่ามันก็ในฟีดเนาะเราไม่สามารถเลือกกรองได้ถูกไหมเพราะว่าอัลกอริทึมมันก็วิ่งเข้าหาเราขนาดเราเป็นฆราวาสนะเรายังกรองยากเลยเรายังรู้สึกว่าบางอันเราไม่อยากเห็นมันก็ยังเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วกับพระที่ค่อนข้างที่กฎค่อนข้างจะแน่นจริงๆตอนนั้นพอออกมาพี่ก็ค้นพบตัวเองเลยว่าตอนนั้นก็คือออกมาแล้วก็หมายถึงว่ารู้เพศสภาพตัวเองเลยยังไม่ได้ชัดทีเดียวค่ะพอออกมาสักช่วงหนึ่งก็หลายเดือนอยู่นะคะเริ่มแบบรู้ตัวเองและรู้ใจตัวเองและจากการที่เราใช้ชีวิตของความเป็นฆราวาสจริงๆซึ่งมันจะมีเรื่องของรักใคร่เข้ามาไม่ใช่รักโลภกดหลงนะเอาเรื่องเดียวพอแล้วมีเรื่องรักใคร่เข้ามาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราชอบพอคนเพศเดียวกันเราก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะมีความเป็น LGBT ในตัวเราอันนี้คือพอออกมาแล้วใช่ไหมครับไม่ ใช่ทีนี้เราไม่เคยรู้เลยในระหว่างที่บวชมาตลอด18ปีไม่รู้ถ้าถามว่าไม่รู้เลยมันก็คงไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าเราไม่ได้โฟกัสดีกว่าไม่โฟกัสเรื่องเพศเรื่องอะไรพวกนี้เลยเพราะเราเป็นพระเราก็ทำงานเราทำงานเลยนะบวชเป็นพระ18ปีไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสียอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นเรื่องเพศเรื่องผู้ชายเรื่องสีกาอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยเพราะว่าพระมันไม่มีอะไรที่ทำให้เราต้องมาโฟกัสเรื่องเพศอ่ะครับแล้วเราก็เป็นคนที่บวชเรียนตั้งแต่เด็กเรียนจบมาปุ๊บก็ทำหน้าที่เป็นอาจารย์สอนอย่างเงี้ยเราก็อยู่ของเราไปทำแต่งานอย่างนี้แล้วกันพูดตรงๆตอนเป็นพระจริงๆแล้วมันมีกฎไหมว่าพระเนี่ยจริงๆแล้วต้อง
มีเป็นเพศสภาพแบบไหนถึงเป็นได้ ไม่พระเข้าไปบวชเข้าไปต้องเป็นเพศเดียวกันหมดเลยคือเป็นบรรพชิตแต่ว่าเพศก่อนบวชอะที่คนยังถกเถียงกันทุกวันเนี้ยซึ่งสังคมไทยก็ชอบแต่ดราม่าแต่ไม่ชอบหาความรู้ก็ยืนยันนะคะว่าบันดาเนี่ยบันดาหรือคนที่เขาใช้ศัพท์ที่เขาใช้เรียกคนที่เป็น LGBT แบบเนี้ยเหมือนพี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบันดาแบบที่ศาสนากล่าวไว้มันก็มีตั้ง5ประเภทแต่ว่าบันดาในขณะที่ทางกายภาพพูดให้เข้าใจง่ายๆทางกายภาพยังเป็นผู้ชายยังมีเดือยอยู่อ่ะเหมือนไก่ที่มีเดือยอยู่นั่นแหละ ครับผม คือคุณก็ยังสามารถถ้าคุณมีเดือยอยู่คุณก็สามารถไปบวชได้ แต่พอไปบวชเข้าไปแล้วมันจะไม่มีแล้วนะ ไม่มีพระเกย์อย่างนี้ไม่ได้พระเกย์พระตุ๊ดเนนเกย์ตุ๊ดไม่ได้บวชเข้าไปแล้วก็เหลือเพศเดียวเท่ากันหมดก็คือเป็นบรรพชิตคุณก็ต้องละลายพูดง่ายๆคือเหมือนคุณก็ต้องละลายพฤติกรรมคุณจะเป็นเพศอะไรเรื่องของคุณก่อนบวชคุณก็เป็นไปแต่ถ้าคุณเข้าไปแล้วเพศเดียวที่คุณจะต้องใส่ใจคือคุณเป็นพระนะแล้วคุณเป็นพระที่มีวินัยที่คุณต้องรักษาเท่าเทียมกับคนอื่นคุณจะไปอ้างความเป็น LGBT อะไรแบบนี้เพื่อจะไม่รักษาศีลข้อนี้ไม่อันนี้คนละเรื่อง อันนี้ไม่ได้ก็ต้องให้ชัดแบบนี้ อ่ะมาพูดเรื่องอื่นบ้างเมื่อกี้ลงไปไม่ใช่เรื่องอื่นเลยล่ะไม่ใช่ก็หมายถึงว่าเพิ่มไปอีกเรื่องนึงดีเข้าไปเรื่องส่วนตัวอีกนิดนึงอยากรู้เพราะล่าสุดเห็นตอนนี้คือพี่แพรรี่ทำบ้านอยู่ถูกไหมใช่ค่ะทำบ้านทำคาเฟ่มันถือว่าทำสถานที่ที่รวมที่บอกว่านี่3 ไร่ใช่อันนี้จะขยับขยายนิดนึงค่ะอันนี้ที่จันทบุรีใช่ไหมครับใช่จันทบุรีแถวไหนครับท่าใหม่ค่ะอยู่ท่าใหม่แต่เขาเขียนไว้นะว่าเตรียมสร้างเรือนหอแล้วนะคะไม่ใช่ขนาดขายจริงหรือไม่ขายขำทีเล่นดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไม่คุยแต่อันนี้ทำอะไรบ้างครับพี่ในนี้ก็ด้วยพื้นที่มันเยอะเนาะเราก็จะทำบ้านเห็นไหมครับจะเอาบ้านไปอยู่ติดข้างหลังเลยขอบแล้วคือบ้านแล้วเดี๋ยวตรงชั้นกลางจะเป็นโรงงานขายเราไม่ใช่ถึงโรงงานใหญ่นะคะโรงงานที่มันจะอาจจะเป็นโกดังเก็บของแล้วก็สามารถที่เราแบบแพ็คของส่งลูกค้าให้มันดูดีส่วนกลางใช่แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นคาเฟ่เล็กๆเป็นหน้าร้านสำหรับให้คนแบบเวลาเขามาเที่ยวหาเราเขาได้มาอุดหนุนสินค้าเรามีสถานที่มีที่นั่งให้เขามีคาเฟ่รองรับใช่ค่ะเราไม่กลัวในการสร้างแบบที่แบบโจ่งแจ้งไปเลยหมายถึงว่าในข้างหลังมันก็เป็นบ้านเราแล้วหมายถึงว่าเราเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าเรามีศัตรูเยอะอ่ะคนจะรู้ตำแหน่งที่เราอยู่ดีเลยเหรอเขาบอกว่า3 ไร่เนี้ยแล้วจะเปลี่ยนศัตรูให้เป็นลูกค้ามันมาหาเราเชิญมันเข้าห้องแอร์เลี้ยงกาแฟมันก่อนเดี๋ยวรู้แหละว่าโกรธอยู่มานี่ก่อนคนแพรรี่เชิญให้เข้ามานี่ก่อนค่ะเลี้ยงข้าวมันกินข้าวอิ่มๆพูดกับมันดีๆนะว่าจะเป็นลูกค้าเราเทคนิคเฮ้ยอันนี้คือปรับมองให้ลึกแล้วมองให้ไม่คนฟังอ่ะเหมือนตลกนะแต่มันเกิดขึ้นได้จริงนะอย่างนี้เขาบอกว่าพี่แพรรี่เนี่ยนะชนะคดีมาก็เยอะชนะมาหมดแหละสู้คนทุกคนหนุ่มกัญชัยกูก็ไม่กลัวใครกูก็ไม่กลัวแต่แพ้อยู่อย่างเดียวเรื่องอะไรความรักเขาเรียกตายง่ายๆตายน้ำตื้นอย่างนี้เหรอเขาบอกว่าเรายอมรับก็ได้ยอมรับคนเราเนี่ยคนบ้าเลยจะเก่งไปเรื่องมันไม่ได้หรอกแต่เรื่องความรักเป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่มีใครเก่งเลยทุกคนตายเรื่องนี้หมดโดยเฉพาะเรา2 คนเราก็ไม่ชนะไปเป็น2 คนนะถูกต้องโอเคแล้วก็รวมถ้าอยู่รวมกันดีไม่ดีจะล่มจมเลยไม่แต่ตอนนี้ชีวิตรักเขาดีอันนี้พูดไม่ได้แต่อยากรู้ว่าตอนที่ช่วงนั้นกลับไปช่วงที่ฮอตมีคนเข้ามาหลอกไหมแบบว่าได้ดีมากค่ะมีคนเข้ามาหลอกเราไหมมีคนเข้ามาหาไหมงี้ดีกว่ามีคนเข้ามาหลอกเราไหมมีคนเข้ามาหลอกหมายถึงว่ามีคนเข้ามาหาเยอะแหละมียังไงที่โดนหลอกก็เราเหรอเช่นก็มาเข้ามาหาเราทำให้เราตายใจยังไงอะไรที่ทำให้เราตายใจอะไรคือจุดอ่อนเราโอ้ง่ายมากกระเทยไม่ต้องอะไรเยอะหรอกไม่ต้องแบบไม่ต้องอะไรเยอะพูดจาอ่อนพูดจาดีๆหน่อยอวยหน่อยนู่นนี่นั่นพี่แพรรี่วันนี้สวยจังเลยครับนู่นนี่นั่นแค่นี้แหละส่งสติ๊กเกอร์หัวใจมาคิดไปส่งเดทแล้วกดไลค์สตอรี่ก็ไปแล้วคิดส่งเดทแล้วเราคิดส่งเงินด้วยไหมก็พร้อมเพย์ได้เลยบางทีผู้ชายไม่ได้ขอนะบางทีส่งอย่างเองเดือดร้อนอะไรหรือเปล่านี่ช่วงนี้เดือดร้อนอะไรเป็นคนเปย์เองเลยไม่ต้องขอเป็นคนเปย์ปะก็นิดนึงเท่าที่ให้ได้แล้วไม่เดือดร้อนนะก็ไม่ได้แบบเปย์แบบหลักบ้าใครรู้หลักแต่หลักล้านไม่ถึงขนาดนั้นแล้วเราเลือกคนจากอะไรถึงเปย์ก็ยังงกอยู่พุ่งตรงเลยความงกก็เยอะกว่าการความเปย์เป็นพื้นฐานเป็นคนขี้งกเลยเป็นคนขี้งกนี่แล้วรู้ป่าวว่า
เราดูออกไหมว่าคนเนี้ยเข้ามาหลอก ก็พอดูออกง่ายๆเลยก็จะคือมันก็จะมีสกิลคือเข้ามาหาเราคุยกับเราแล้วสุดท้ายก็จะไปลงที่เรื่องเงินอย่างเดียวคุยต่อให้คุยหวานชมอะไรฉ่ำมันจะวกแล้วก็และเริ่มมีแต่เริ่มแต่มึงก็เตรียมโอนได้แล้วเราเต็มใจที่จะโอนทั้งที่รู้นะก็ให้เขาก็มันเหมือนก็ไม่รู้สิเพราะว่าไม่ใช่บางทีมันเหมือนแค่ฟีลลิ่งนะเราก็รู้ว่าเราก็ไม่ได้เพราะว่าหลายๆครั้งเวลาถ้าสมมติคุยคบเราก็ไม่ได้แบบถึงขั้นว่าจะมาแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขนาดนี้มันแค่เป็นฟีลลิ่งเหมือนแบบหมาหยอกไก่หมาหยอกไก่หมูหยอกแมวอะไรประมาณนี้ฟีลลิ่งแค่มันพอกรุบกรีบอะไรอย่างนี้นัดไปคาเฟ่มีเพื่อนไปคาเฟ่ทานข้าวดูหนังอะไรประมาณนี้เราก็รู้สึกว่าเราก็จอยตอนนั้นที่เข้ามาเยอะเนี่ยเราเลือกคุยแบบไหนหมายถึงว่าสเปคที่เข้ามาสเปคที่มันตรงเราก่อนเลยที่เรารู้สึกชอบแบบไหนสูงยาวเขาดี นี่ขาวตีหรือสูงเข้มมีหนวดนิดหน่อยอะไรครับเป็นนี่ครับพี่แพรรี่สวยนะครับอะไรแล้วอะไรก็คือแบบแบดได้เรียบร้อยน่ารักได้หมดไม่รู้มันน่ารักก็แบบไม่รู้แต่ทรงตอนนี้เป็นฟิลเกาหลีไหมแฟนคนปัจจุบันนี่คือคนเดิมที่เคยคบนะครับแต่ว่าน้องฟอร์ดก็จะเป็นสะอาดเป็นครูพละอันนี้เป็นครูพละสะอาดอันนี้คือเป็นชอบผู้ชายที่แบบใส่ต้มหูมีหูใส่ทั้งคู่นะไม่เขาเล่นไปฝั่งนู้นแล้วไงเขาไม่ได้สนแน่ไม่อยากรู้อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เจอกันรอบแรกตอนโน้นอันนี้คือวันแรกที่เจอกันหรอใช่ไม่ใช่เพิ่งกลับมาคบกันรอบนี้นะคะอันนั้นรอบแรกเลยรอบนู้นคบกันนานแค่ไหนครับรอบที่แล้ว1 ปีกับประมาณ7 เดือนเราเลิกกันไปนานแค่ไหนแล้วก็เลิกกันไม่กี่เดือนนะคะไม่กี่เดือน 3-4 เดือนแล้วก็กลับมาคบกันมาทีนี้อยากรู้ว่าทำไมเราถึงเลือกกลับไปคบกับแฟนเก่าเพราะจริงๆมันเป็นสิ่งต้องห้ามนะก็บอกหนังสือเล่มเก่าแต่เราเป็นคนมีมาแต่รู้สึกว่าคนมันไม่ใช่หนังสือความรู้สึกคนมันไม่ได้ถูกแช่แข็งอ่ะแล้วมันไม่ใช่อะไรที่มันเปลี่ยนไม่ได้คู่แต่ละคู่มันมีปัญหาต่างกันของหนูว่าถ้าสมมติว่าในกรณีที่ถ้าเคยคบกันแล้วเลิกกันอันนึงที่ไม่สามารถกลับมาเจอกันได้อีกหรือกลับมาคบกันได้อีกก็ประเด็นเรื่องการนอกใจเจ้าชู้นอกใจอันนี้ไม่ได้เพราะเรารู้สึกว่ายังไงกลับมาคบกันเราก็ต้องระแวงตลอดแต่ว่ากรณีของน้องฟอร์ดเนี่ยที่แบบตัดสินใจกลับมาคือมันมีประเด็นแค่เรื่องของการที่เราแบบไลฟ์สไตล์บางอย่างเท่านั้นที่มันไม่เข้าใจกันมันเป็นเรื่องของอัธยาศัยบางอย่างที่หนูรู้สึกว่ามันถ้ามันปรับปรุงอ่ะมันสามารถคบกันได้เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เกินไปเพียงแต่ว่าเหมือนตอนนั้นพอเราตัดสินใจหันหลังให้กันแล้วมันก็ไม่ได้มีใครที่แบบมันมากาวใจหรือมันอะไรที่จะทำให้กลับมาคุยกันก็เลยแบบหันแล้วก็หันเลยตอนที่เลิกกันไปเนี่ยก็คือต่างคนต่างไม่ได้มีแฟนทั้งคู่หนูว่ามีตอนนั้นก็เป็นแฟนมันเลิกแล้วไปมีแฟนหนูว่ามีภายในระยะเวลากี่เดือนแล้วที่เลิกกันไปประมาณ 3-4 เดือนได้หรือเปล่ามาเลยเหรอเรามีแฟนใหม่เลยหนูมีแฟนใหม่ตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยเฮ้ยทำไมล่ะจะไปรออะไรล่ะจะไปรออะไรล่ะก็เลิกสิเลิกแล้วก็ไม่ต่อชาวเน็ตสอนหรือเปล่ามีชาวเน็ตถามสอนหรือเปล่าไม่สอนคอมเมนต์ถามเลยว่าซ้อนนานแค่ไหนครับเดี๋ยวมึงโดนตบเชื่อคุณคอมเมนต์นี่ไม่มีสอนเพียงแต่ว่าอย่างของน้องอ่ะคือก่อนที่จะเลิกแบบเด็ดขาดเนี่ยมันเป็นช่วงที่ประมาณ10 กว่าวันน้องเขาหายจากหนูไปเลยเหมือนเขาว่าเหมือนผู้ชายจะมีฟีลว่าฉันก็ไม่ง้อเธอแล้วมันเหมือนว่าต่อทุกครั้งอ่ะจะเป็นหนูที่หนูว่าต้องง้อน้องคือโกรธกันอะไรขนาดไหนหนูก็จะเป็นฝ่ายทักไปหาแต่ครั้งนี้หนูรู้สึกว่าหนูไม่ทักแล้วเพราะหนูรู้สึกว่าทุกครั้งมันทำไมต้องเป็นหนูจนมันรู้สึกว่าพอแล้วมันเหนื่อยก็เลยเนี่ยช่วงใน10 วันนั้นแหละมันก็เริ่มเป็นช่วงที่เราเริ่มแบบเอาใจออกจากเขาไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเอา10 กว่าวันแล้วก็อีกเป็นอาทิตย์ก็เดินหน้าใหม่ครึ่งเดือนเหมือนกันนะมันก็ไม่ใช่ว่าอาทิตย์เดียวนะเหมือนกับแป๊บแล้วก็เริ่มเอาความเหงามาลงใน TikTok เริ่มใช้เปย์ช่วงนั้นเปย์ฉ่ำเลยเจอผู้ชายแบบส่งผู้ชายแบบไลฟ์ TikTok นี่ปลาวานไหว้ปลาวานเป็นสาเลยวานเลยนะวานไม่ใช่มาตัวเดียวมาเป็นฝูงใช่กันขนาดวันไหวสิงโตหลุดมาทั้งมาเป็นข้อแล้วตอนที่น้องเขาคือครั้งที่กลับมาคบเนี่ยคือเรากลับไปหาเขาหรือเขากลับมาหาเราก็คือดีหน่อยของหนูก็คือโชคดีที่ตอนที่เลิกกันน้องเขาก็ยังไม่มีใครพอเขาไม่มีใครแล้วเขาก็เหมือนว่าเขายังไม่ไปจากหนูอะ
ไม่รู้นะหนูอาจจะคิด มันเห็นเขา ส บอก วย ว่าตัด สวย เรื่อยๆใช่ป่ะ เขาก็จะโพสต์อะไรตั้งแต่ที่เหมือนอะไรอวรอยู่แต่หนูบอกเลยว่าถ้าตอนนั้นอะที่หนูคบกับแฟนใหม่แล้วถ้าแฟนใหม่หนูดีสมมติว่าดี ก็จะไม่กลับมา ไม่มีทางกลับมา แต่ ได้แล้ว แล้ว ต่โช เลิ ค กเพ ดี ราะอะไร ว่าก็แฟนที่คบล่าสุดไม่ดี มันก็เลิกลาไปพอดีแล้ว พอเลิกปุ๊บน้อง ก็ เขาก็มาเลยกลับมาเลย เพราะว่าตอนที่เลิกกันไปน้องก็ยังโพสต์ถึงเรายังแบบว่า ใช่ คิดถึง ลงสตอรี่ภาพจอดำแล้วลงใส่เพลง ไม่ เนี่ย มีขนาดนั้น ไม่เป็นไร เขาเข้ามาเป็นสายคอนเทนต์มันก็เข้าลงติ๊กต็อกก็จะลงเพลงในลักษณะอะไรที่แบบมันเศร้าเพลงเศร้าอะไรอาวรณ์ เหมือนตัดผมแล้วแต่ยังตัดใจไม่ได้ ไม่ใช่แอบเห็นยังฟอลโล่กันอยู่ เรียกว่าแล้วก็สองแล้วน้องเขารู้ป่ะตอนที่น้องเขาลงแคปชั่นนี้เรากำลังเปย์ปาวานให้คนอื่นอยู่ น้องรู้ป่ะ แล้วก็มันเหมือนแบบนะไอ้ยิ่งเขาทำแบบนี้มันยิ่งไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราสงสารเขาหรือว่าอะไรนะในช่วงที่เราแบบมีคนใหม่มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าทำไมไม่มูฟสักทีเราอะมูฟ รำคาญ ประมาณนั้นน่ะขอโทษนะคะขอโทษย้อนหลัง แล้วทำไมถึงตัดสินใจอนุญาตให้เขากลับมา แพ้ความดี ยังไง ความดีของเขาเนี่ยต่อให้คุณรำคาญแค่ไหน ไม่ใช่ไม่รู้สิมันรู้สึกว่าเราพยายามจะหาผลแล้วเรารู้สึกว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่น้องเขาดีกับเราขนาดนี้แล้วเราจะแบบปฏิเสธน้ำใจเขาที่เขาแสดงออกกับเราแบบชัดเจนขนาดนี้แล้วเราอยู่ในจุดเนี้ยแล้วยิ่งเราเป็น LGBTQ เป็นแบบเนี้ยมันหนูว่ามันหายากนะที่เราจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เขาแบบไม่รู้นะตอนนี้นะชั่วโมงนี้เราแค่รู้สึกว่าเขาดีกับเราแบบนี้จริงๆหนูว่ามันหายาก อยากรู้ว่าเรากลัวไหมว่าตอนนี้เขาแบบแฟนคนจะปัจจุบันเนี้ยเขามาหลอกเราหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เขากลับมาเพราะเกาะกระแสเงินเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย เป็นคนที่ต่อให้แบบให้ดูเหมือนโง่เรื่องผู้ชายขนาดไหนก็มีสติเป็นคนที่ค่อนข้างแบบนี้แล้วก็มีเซนที่พอจะรู้ได้ว่าต่อให้แรกๆไม่รู้แต่คบกันไปสักระยะหนึ่งก็จะรู้ว่าคนที่เราคบด้วยเขาเป็นยังไงเป็นผู้ชายแบบไหนเรารู้เราก็เลยจะมีแบบอะไรบางอย่างที่เราจะแบบคล้ายๆว่าเป็นเกราะหรือว่าเป็นอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าถ้าคบกับใครแล้วสุดท้ายไปไม่ได้แล้วเราจะไม่รู้สึกแบบเสียอะไรอ่ะมันจะไม่มีฟีลลิ่งแบบนั้นเหมือนกับคบกับแฟนเนี่ยคบกับแฟนหรือคบกับใครทุกคนผู้ชายถ้าสมมติว่าคบกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วอันนึงที่ผู้ชายทุกคนที่มาอยู่กับเราต้องทำคือต้องช่วยทำงานถ้าไม่ช่วยทำงานคือไม่ได้ยังไงก็ต้องช่วยอย่างน้อยก็ต้องไลฟ์สดนู่นนี่นั่นนี่นี่ทำงานด้วยกันเดี๋ยวนี้รับงานคู่นะครับใช่รับไลฟ์สดทำงานคู่บลาบลาให้เขาหาตังค์ด้วยตัวเขาเองเขาจะได้รู้สึกภูมิใจไม่ใช่ว่าเป็นคนเปย์งานเป็นคนเปย์งานค่ะไม่เปย์เงินเนี่ยต้องช่วยจริงๆเขาทำได้หมดนะคือขายปลาขายทุเรียนอะไรแบบนี้เขาทำได้หมดแล้วก็ตอนที่เขาคบกับเราอ่ะจากคนที่เป็นเด็กขี้อายไม่ค่อยพูดอะไรคุยไม่เก่งสามารถแบบไปไลฟ์ขายเสื้อได้เองกับกลุ่มเพื่อนเขา TikTok เขาขายเสื้อทุกวันไลฟ์ขายเสื้อขายอะไรทุเรียนเรามันก็เคมเอาไปขายหมดเราเคยขายทุเรียนทอดปุ๊บมันเอาไปขายเลยสอนงานเหมือนกันนะสอนงานใช่นี่นะนี้เรามีแผนอะไรอนาคตบางอนาคตกับเขาป่ะแบบแต่งงานแบบเมื่อกี้บอกว่าเราถ้ากับคนนี้คิดค่ะกับคนนี้คิดอยู่เพราะว่าเขาก็กำลังจะเรียนจบแล้วเขาเป็นครูพละค่ะเขาฝึกสอนจบแล้วแล้วก็นี้ก็ให้เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะมองยังไงเกี่ยวกับเรื่องอนาคตก็ไม่บังคับเขาแต่ทางบ้าน โอเค ส่วนตัวพอเราบอกว่าศึกแล้วเป็นคารวาสแล้วเนี่ยเรื่องแบบความรักเรื่องบนเตียงมันเริ่มต้นยังไงมันตื่นเต้นไหมยังไงสัญชาตญาณเป็นสิ่งที่ไม่ต้องสอนนะคะจริงอันนี้มันอยู่ในสัญชาตญาณเราก็คือสัตว์ในสปีชีส์นึงถ้าหนูเปรียบตัวเองเหมือนหมาตัวนึงเนี่ยพอมันถึงวัยผสมพันธุ์มันผสมพันธุ์ได้เลยมันต้องมีใครสอนกูไม่ต้องไปนั่งดูเพราะสมัยก่อนจริงอันนี้ไม่ได้ว่าคนอื่นนะแต่เปรียบตัวเองอ่ะมันเป็นเรื่องการอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณมนุษย์มันก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งเหมือนกันจงรู้ไว้เถอะค่ะว่าคนที่ดูแบบมีธรรมะเวลาอยู่บนเตียงเนี่ยเฮ้ยบอกเลยคนที่ดูฟิลแบบอิติปิโสภควาละหังธรรมะพอดดีมากจังหวะพอดดีมากดูนี่คือเมื่อกี้ขายของหรือเปล่าครับอะไรก็ไม่ได้ขายของแต่บอกความเป็นจริงให้ฟังไม่ได้ขายของไม่ได้เพราะว่ามีเจ้าของแล้วไม่เอาอวดทีนี้สมมติว่าในตอนช่วงแรกอะเวลาโอกหักออกมามันจิตใจรับมือยังไงอะเราไปปรึกษาใครมีที่ปรึกษาไหมมีทุกคนอะมีที่ปรึกษาแต่ทุกคนไม่รู้เราอะจะมีเราอีกคนนึง
อยู่ในตัวเราเสมอภาษาพระเขาเรียกว่ากัลชกาย กันละชกาย ใช่ ชกาย เราอ่ะจะมี2พาร์ทนะลองนึกถึงดีๆเราจะมีมุมที่เป็นคนที่รู้สึกแบบมีเหตุผลมองอะไรแบบมีสติใจเย็นดูเป็นผู้ใหญ่ดูอันนู้นนี่นั่นไอ้พาร์ทหนึ่งก็จะดูเป็นคนงี่เง่าเจ้าอารมณ์ฉุนเฉียว เหมือนตัวดำตัวขาว ใช่มันอยู่ในตัวเราหนูก็เหมือนกันหนูมีทั้งแพรรี่และพระมหาภัยวันอยู่ในนี้ฉะนั้นเวลาที่เรามีปัญหาคนหนึ่งที่เราจะคุยด้วยตลอดคือพระมหาภัยวันเราจะเอาตัวเราไปนั่งคุยกับพระมหาภัยวันในอดีตแล้วมันคุยได้จริงแล้วพระมหาภัยวันในอดีตจะสอนเราฉะนั้นเป็นคนไม่ต้องมาคอมเมนต์หรอกว่าเจ๊ไม่ต้องไปคอมเมนต์นะบอกว่าเชิญไปฟังเทศพระมหาภัยวันมันจะมีแบบฟีลลิ่งแบบคนที่เคยตามเรามาตั้งแต่สมัยเป็นพระบอกว่าเวลาเห็นเราอารมณ์ฉุนเฉียวนู่นนี่นะแพรรี่เชิญไปฟังธรรมะจากพระมหาภัยวันนะไม่ต้องเชิญกูฟังอยู่ฟังบ่อย กูคุยกับตัวเองบ่อย คุยกับตัวเองบ่อยมากไม่ว่าจะทำอะไรทุกเรื่องก็จะคุยกับตัวเอง อย่างพี่สมปองเนี่ยเราได้ปรึกษาเขาบ้างไหม อ๋อจะไปปรึกษาอะไรกับคนที่มีเมียตั้งแต่2-3 ปีแล้วเพิ่งจะมาเปิดตัวแค่จะเปิดตัวแฟนยังไม่กล้าอะไรมาปรึกษาก่อนเนี่ยหนูว่าเป็นคนยุเองนะยุจนแกแบบเปิดตัวนะพี่ต้มเนี่ยหนูรู้มาตั้งนานแล้วว่ารู้ไม่ใช่ว่ารู้ว่าเขาเป็นผัวเมียอะไรกันเนี่ยฮะอาจจะพูดกันเลยไปด้วยความเคารพเขาเป็นแฟนกันนานแล้วหนูรู้แต่ไม่ไปบรรยายอย่างเงี้ยไปบรรยายอย่างเงี้ยเราสมมติเราฟีลเราไปบรรยายเราให้เขาจองห้องให้อย่างเงี้ยเราก็ต้อง2 เตียงถ้าเราไปกับลูกน้องหรืออะไรแต่พี่ปองเขาก็ไปกับเลขาทำไมเขาจองเตียงเดียววะพี่ปองกับพี่ต้มเนี่ยเป็นแฟนกันหรือเปล่าเลยอย่าไปพูดอย่างนี้นไพวันเขามีแฟนอยู่เขาไม่ใช่เลขาแกก็ไม่เปิดตัวนะแต่พี่ปองอ่ะเข้าใจเลยฟีลลิ่งพี่ปองคือเขาเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ครับเขาจะมองว่าความรักเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วมันก็ต้องแบบแน่ใจก่อนอะไรก่อนมันจะคนละฟีลลิ่งกับหนูแล้วหนูมันเหมือนวัยรุ่นอยู่อะไรอยู่เขามั่นใจแล้วเขาถึงแบบเปิดตัวเองวันนั้นน่ะที่กลับมาไลฟ์ด้วยกันน่ะอยู่ดีก็พูดเรื่องว่ามีแผนแต่งงานใช่ไม่เคยพูดเรื่องแฟนเลยแต่พูดเรื่องแฟนแต่งงานเลยเดี๋ยวนี้คือแต่งแล้วครับเปิดตัวปุ๊บแต่งงานปั๊บไม่ใช่การแต่งงานไปแล้วพรีเวดดิ้งไม่กึ่งพรีเวดดิ้งวันนั้นไปถ่ายกันหนูก็ไปแต่ของหนูจะฟีลลิ่งแปลกๆหน่อยถ้ามีภาพนะคะหนูจะแต่งเป็นผู้ชายแฟนหนูจะแต่งเป็นผู้หญิงเล่รับสลับร่างอันนี้ที่น่าศรัทธาที่ราชบุรีเขาจัดไฟเฟยสวยเห็นเขาบอกว่าพองานแต่งแล้วเนี่ยเราพร้อมที่จะใส่ซองเลย100,000จริงไหมถ้ามีเบบีมีสมปองจูเนียร์ถ้ามีสมปองจูเนียร์คือ2 คนเนี่ยไม่ให้แต่ถ้ามีหลานมายึดให้หลานแล้วเดี๋ยวจะเขียนกำกับไว้ว่าเงินก้อนนี้จะใช้ได้เมื่อหลานบรรลุนิติภาวะแล้วโอ้คุณเล่นถ้ามาคูณจำนวนเงินเฟ้อหัวเหลือไม่เท่าไหร่อีก18 ปีอะไรเงี้ยซื้อทองไว้ดีกว่าไหมซื้อทองนี่แหละพูดเล่นก็คือให้แล้วก็ไปสำหรับดูแลหลานค่ะจะได้ช่วงที่แบบต้องดูแลหลานพี่ส้มทำงานไม่ได้พี่ปองรับงานน้อยลงก็จะได้มีเงินก้อนไว้ดูแลหลานวันนั้นน่ะที่ตัดสินใจศึกของพี่สมปองกับพี่เรามีการนัดกันศึกไหมครับไม่เคยนัดเลยไม่เคยคุยกันเลยมีแต่เราบอกว่าพี่ปองเขาถามในไลฟ์เขาบอกว่าถ้ารักษาการเจ้าวาดไม่ได้เป็นเจ้าวาดอะไรอย่างนี้ไพวันจะศึกไหมอะไรไหมเราเคยลั่นสัญญาไปแล้วว่าถ้าเป็นแบบนี้เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมแล้วเราจะออกมาดีกว่าเราก็จะออกจริงแต่ว่าพี่ปองจำได้ว่าตอนนั้นที่คุยกันพี่ปองเขาบอกว่าอีก 2-3 ปีเขาถึงจะตามมาแต่ก็ไม่รู้อะไรไปเปลี่ยนใจแกกลายเป็นตามมาเลยศึกได้ไม่นานไม่กี่วันตามออกมาเลย2-3 ปีกลายเป็น 2-3 วันแล้วออกมาเลยแล้วแม่ปองขายทุกอย่างเลยแกก็ไม่รู้มากมายไปหมดก็เสียดายนะหนูว่ายังรู้สึกว่าพี่ปองเหมาะสมกับการที่จะอยู่ในผ้าเหลืองมากกว่าแล้วก็เคยคิดภาพด้วยว่าฟีลลิ่งแบบอาจารย์สมปองทุกวันนี้ยังเป็นพระแล้วหนูก็เป็นฟีลแบบเด็กวัดไปอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเคยนึกย้อนกลับไปเหมือนว่าถ้าตอนนี้ยังเป็นแบบนั้นอยู่จะเป็นยังไงไม่คิดเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าทุกสิ่งที่เราทางเลือกที่เราเลือกแล้วมันคือเส้นทางที่ดีที่สุดนะคะทางที่ดีที่สุดสำหรับเราคือทางที่เราเลือกแล้วไม่ใช่ทางที่เราไม่เลือกฉะนั้นอะไรที่เราไม่เลือกคือมันไม่ได้สำคัญกับชีวิตเราแล้วช่างมันเถอะสุดท้ายครับพี่แพรครับอยากจะบอกอะไรกับวัยรุ่นหรือว่าคนที่ดูอยู่หรือว่าคนที่หันหลังให้กับพระพุทธศาสนาแล้วหันหลังให้กับพระพุทธศาสนาแล้วหันหน้าให้กับอะไรหันหน้าให้กับอะไรหรืออาจจะเป็นความเชื่ออื่นหรืออะไรก็แล้วก็ไม่ได้ผิดนะทุกวันนี้คนเป็นเอทิสต์เยอะมากคนรุ่นใหม่เลือกที่จะไม่มีศาสนาหรือนับถือศาสนาแบบองค์รวมครับนับถือศาสนาแบบขออันนี้นิดนึงอันนี้นิดนึงใน1คนอาจจะนับถือประมาณ 5-6 ศาสนาก็ได้โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดอะไรไม่ใช่เรื่องผิดขอเพียงแต่ว่าไอ้หลักการหรือหลักวิธีการคิดที่เราหยิบมาจาก
ศาสนานู้นศาสนานี้มันเป็นความเชื่อหรือวิธีคิดที่พอเราเอามายึดแล้วมันซัพพอร์ตชีวิตเราจริงๆมันทำให้ชีวิตเรางอกงามอยู่ในคันลองคลองธรรมที่มันดีแค่นี้หนูก็ว่ามันก็โอเคแล้วไม่มีปัญหาหรอกศาสนาอยู่กับศาสนานั่นแหละหมายถึงว่าศาสนาก็ยังอยู่ในพื้นที่ของศาสนานั่นแหละวันไหนเราอาจจะอยากจะกลับไปเรียนรู้หรือมันมีจุดหนึ่งที่มันทำอะไรมาตอนนี้หันหลังอยู่แต่อีกสัก2 ปี 3 ปีหน้าอยากจะหันหน้ากลับมาก็ได้ศาสนายังอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหน ความเชื่อยังไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปไหน หลักคำสอนยังอยู่ที่เดิม ใช่ครับคนเรามันสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตแพรรี่วันนี้วันต่อไปเดี๋ยวมารายการนี้อีกทีอาจจะเป็นพระมหาภัยวันอีกครั้งก็ได้ กำลังคิดอยู่ในหัว แต่ ว่า ว่าต้องหาคนบวชให้ก่อนใครจะกล้าบวชให้คุณเนี่ยน่าจะยากแล้วแหละเดี๋ยวก่อนจะเป็นพระมหาภัยวันเดี๋ยวไปหาอุปชาก่อนน่าจะยาก กำลังคิดอยู่ในหัวเลยว่าแบบมีความคิดแบบอยากกลับไปบวชไหม เคยบอกทุกคนว่าเป็นคนที่แบบถ้าเดินหน้าแล้วก็คือเดินหน้าไม่อยากใช้ชีวิตแบบไปมาอะไรอย่างนี้ก็คือตัดสินใจแน่วแน่แต่อนาคตจริงๆไม่มีใครคาดเดาได้ รู้ ก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไปแต่ทุกวันนี้เอนจอยมากและมีความสุขเป็นทั้งแพรรี่และไพวันอยู่บ้านเป็นไพวันค่ะออกรายการเป็นแพรรี่ไม่มีใครเป็นได้นะคะไม่มีใครเป็นได้ แล้วเคยมีวันไหนลืมแพรรี่ไว้ที่บ้านไพวันแล้วออกมา ถ้ารายการเขาบอกว่าคอนเซ็ปต์มาว่าขอเป็นลุคไพวันแล้วก็มาให้ได้ เฮ้ยเทปหน้าขอ ไม่เราก็บอกว่ารบกวนพี่แพรรี่ฝากไปบอกพี่ไพวันที่บ้านด้วยว่าเทปหน้าอยากให้มา เดี๋ยวบอกพี่ชายให้ค่ะ แค่นี้วันนี้อยากให้ฝากช่องทางติดตามหรือว่าขายของ ก็เจอกันได้ในโซเชียล ครับ ทุกช่องทางเลยก็ถ้าเป็น TikTok ก็ชื่อ Perry Shop นะคะแล้วก็มีเพจที่มีผู้ติดตามก็ระวังด้วยมิจฉาชีพเยอะมาก เพราะว่าขายของแล้วมันก็มีคนแบบไปปลอมเพจปลอมอะไร ก็มีเพจนะคะที่เป็น Facebook ชื่อไพวันวรรณบุตรจะมีเครื่องหมายยืนยันตัวตน ติ๊กถูก ติ๊กถูกมีเครื่องหมายติ๊กถูก ครับ ก็ฝากติดตามด้วยซัพพอร์ตด้วยนะคะสำหรับพิธีกรว่าราคาก็ เหมือนคนอื่น เหมือนคนอื่นไม่ว่าจะอะไรเท่าไหร่ปลาอินทรี7 โลราคาเท่าเดิมนะครับวันนี้ขอบคุณพี่แพรรี่ขอบคุณมากขอบคุณมากเอาละครับหมดเวลาแล้วครับล้นฟีดกลับมาเจอกันวันอาทิตย์หน้า 11:45 ทางช่องวัน 31 ไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเชอปางอารีกุล สวัสดีครับเขาบอกเรื่องนี้พี่บอยกำกับเองด้วย ใช่ เป็นไงไปเจอพี่บอย เฮ้ยตัวเจ๋งเลย เขาบอกว่าเชอปางมีเสียน้ำตา ใช่ อันเนี้ยคือกัปตัน แต่ว่ามันมีขั้นกว่า ในฐานะเมมเบอร์ ในฐานะเมมเบอร์ไอ้จุดสูงสุดของมันคืออะไร การถูกเลือกโดยแฟนคลับ ว้าว คือเขาปรึกษาเรื่องความรักกับคนคนนี้แบบผู้หญิงคนนี้พี่ชอบมากพี่อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นมาตลอดหนูแบบพี่ก็บอกไปดีนี่นั่นนั่นแบบมันคือเชื่อแหละเชื่อแบบฮะ